สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมตัวเชฟโรเล็ตโคโลราโดนะครับคันนี้จัดเป็นทรงยีราฟแคะนะครับใส่เป็นยาง25555นะครับแล้วก็ใส่ล้อเป็นตัวขอบ18นิ้วกว้าง8นิ้วครึ่งออฟ40นะครับก็จะเป็นก้านตรงนะครับล้อเป็นก้านตรงใส่อะแดปเตอร์ออก6ออก5นิ้วนะครับสวยมากๆไม่รู้ว่ามันจะสว่างเห็นชัดไหมเดี๋ยวผมให้ดูทรงข้างหน้าก่อนดีกว่าข้างหน้าทรงก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าสั่งโชคมาแล้วนะครับโหลดมาแล้วด้วยมือสอดอยู่ประมาณ4นิ้วมือนะครับนี่ทรง4นิ้วมือจะเป็นประมาณนี้ยาง2555นะโอเคเดี๋ยวไปดูล้อหลังล้อหลังก็จัดทรงเมื่อกี้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมดูให้ว่ากล่องกี่นิ้วนะครับเดี๋ยวใช้นิ้วมือสอดก่อน4นิ้วมือเหมือนกันนะครับหน้าหลัง4นิ้วมือเท่ากันเลยนะครับตัวนี้ล้อจะเป็น5รูนะแปลงดุม6ออก5ออกมานะครับช่วงล่างก็จะใส่กล่องพร้อมโชคนะครับข้างหลังก็จะประมาณนี้ตรงประมาณนี้ให้ดูรอบคันนะครับคันนี้สวยมากๆเลยนะใหม่มากทั้งรถทั้งล้อเนี่ยล้อยางเนี่ยใหม่อยู่แล้วแต่รถอ่ะใหม่มากนะครับเนียนมากช่วงล่างดำหมดนะครับคันนี้คันนี้เนี่ยตัวล้อจะอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับส่วนยางอยู่เส้นละ 4,500 บาทนะครับส่วนตัวแปลงอะแดปเตอร์อยู่ที่3,000 บาทนะครับไม่รู้ว่ามันมืดไหมอ่ะอยากจะเดินรอบๆให้ดูนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันล้นไม่ล้นดีกว่าดูล้อหลังก่อนล้อหลังก็ประมาณนี้ล้นนิดนึงแต่ล้นอ่ะล้นนิดนึงครับล้อหน้านะครับเดี๋ยวมาดูล้อหน้าล้อหน้าก็ล้นประมาณนี้ก็ไม่เยอะนะถ้าถามผมโดยรวมไม่ถือว่าเยอะนะครับโดยรวมสวยมากๆนะครับพามาชมกับตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ TE37 นะครับจะเรียกอีกชื่อว่า TE37 E-band หรือว่าลายเรียบก็ได้นะครับตัวนี้เป็นงาน V-Sport นะครับเป็นล้อสติ๊กเกอร์นะครับแล้วด้วยยางนิโตะตัวนี้เป็นก้านเรียบนะก้านเรียบนะครับตัวนี้ใส่เป็นตัวสติ๊กเกอร์นะครับงาน B-Sport นะครับตัวนี้งาน B-Sport ล้อปาดอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับสีจะเป็นสีปีใหม่นะครับจะออกเป็นโทนสีเข้มนะครับน้ำตาลยิงทรายทรายละเอียดมากนะครับไม่หยาบนะทรายละเอียดนะครับแล้วก็ขอบจะเป็นขอบอโนไดซ์นะครับสีจะเข้มกว่าก้านนิดนึงอาจจะคนละโทนกันนะครับตัวจริงมันจะไม่รู้ว่าเหมือนในรูปในกล้องหรือเปล่านะครับอันนี้ใส่เป็นสเปเซอร์นะครับด้วยอะแดปเตอร์นะครับ 1.2 นิ้วนะครับ 1.2 นิ้วนะครับไม่ต้องตัดน็อตเดิมนะสามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็น็อตก็จะเป็นสีน้ำเงินคันนี้คุมโทนนะครับแล้วก็จุ๊บก็น้ำเงินนะครับรัดด้วยยางนิโตะนะครับ 420SD นะครับ 25555นะครับยีราฟแคะนะครับคันนี้ตัดทรงมาเรียบร้อยแล้วแหละยางก็จะเป็นลายสปอร์ตเรซซิ่งนะครับยางจะอมก็ต้องบอกว่าโคตรสวยนะครับตัวนี้จะมีริมกาดนะแต่ตัวยางเนี่ยมันมีป้องกันริมกาดของขอบเนี่ยออกมาเต็มมากๆนะครับสวยมากๆยางจะมีความอ้วนนะครับจะโค้งอ้วนนะครับสวยมองเห็นไหมไม่รู้นะครับแนะนำเลยทรงนี้สวยมากนะครับยีราฟแคะล้อก็จะเป็นก้านแบนนะครับขอบ18นิ้วนะครับกว้าง8นิ้วครึ่งออฟ40นะครับย้ำว่าออฟ40นะครับลดน้อยที่สุดแล้ว
ให้ดูการล้นนะอันนี้มันล้นยางนะครับยางมันอ้วนนะเห็นไหมยางมันอ้วนล้อมันอยู่ข้างในนะครับโอเคไปดูรถดีกว่านะครับสวยจัดอ่ะชอบมากโดยส่วนตัวชอบเองนะครับคันนี้ไม่มีมุมไม่ถ่ายวันนี้รถเยอะนะครับรถแน่นเรียบร้อยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับเพราะว่ามันมืดนะเอาเป็นว่าไปดูรูปแล้วกันนะครับก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งการแต่งรถที่น่าสนใจนะครับยีราฟแคใส่ล้อนะครับ18นิ้วกว้าง8นิ้วครึ่งออฟ40แล้วด้วยยาง2555นิโตนะครับโหลดหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับก็สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ0945409999สวัสดีครับถ้ารูปไม่ชัดขออภัยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ